สวัสดีครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ผมจะมาสอนการใช้งาน Geometry Nodes กันนะครับซึ่งตัว Geometry Node มันจะเป็นการสร้างวัตถุโดยอิงจากข้อมูลหรือ Data เป็นหลักผ่านการต่อโนดต่างๆเข้าด้วยกันนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากการที่เราปั้นในโปรแกรม Blender ปกติที่เราจะเพิ่มลูกบากสีหรือจะเป็นทรงกระบอกนะครับแล้วค่อยมาใช้เครื่องมือในการตัดแต่งในการทำให้เป็นรูปทรงที่ต้องการนะครับอ่าแต่วันเนี้ยผมจะสอนแบบพื้นฐานมากๆซึ่งทุกคนน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ การใช้ Geometry Node ในงานประเภท Motion Graphics นะครับ จะมีข้อดีตรงที่เราสามารถปรับแต่งค่าต่างๆ หรือรูปแบบแพทเทิร์นนะครับแบบ Procedural หรือว่าเราสามารถทำงานใน Non-Destructive Workflow ซึ่งเมื่อก่อนนะครับเวลาเราจะทำการ Animate นะครับภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะครับในโปรแกรม Blender เราต้อง มากำหนดนะครับตัว Keyframe นะครับซึ่งเวลาเรากำหนดตัว Keyframe มันต้องกำหนดหลายอย่างมากนะครับในในโปรแกรมนี้เราต้องผมจะเล่นให้ดูนะครับเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวแบบคลื่นนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวอักษรไปตามตัวอักษรภาษาอังกฤษตั้งแต่ A ถึง Z นะครับถ้าเป็นในเมื่อก่อนเลยเนี่ย ผมต้องทำพวกอ็อบเจกต์เนี่ยแยกออกมาแล้วก็ค่อยๆปรับ keyframe ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่การมาของ Geometry Node นะครับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน Motion Graphic ไปอย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าใน Geometry Node นะครับจะเป็นการทำงานแบบการต่อโหนดนะครับถ้าใครที่ใช้ Compositing นะครับของโปรแกรม Blender เป็นประจำอยู่แล้วก็จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับเพียงแค่ว่าเราต้องทราบนะครับว่าโหนดตัวนี้ให้เอฟเฟกต์ยังไงหรือว่าให้ผลลัพธ์ยังไงนะครับอันนี้จะเป็นโหนดเต็มๆนะครับในการสร้าง motion graphic ที่เปลี่ยนตัวอักษรไปเรื่อยๆนะครับอ่าตามไฟรมนะครับที่ผมกำหนดไว้นะครับ แต่ก่อนที่เรานะครับจะไปเรียนการสร้างนะครับ motion graphic แบบที่ผมทำแบบนี้เนี่ยผมต้องขอเริ่มจากพื้นฐานคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเพื่อให้คนที่ไม่มีความรู้เรื่อง geometry node หรือว่าเพิ่งกำลังสนใจมาศึกษานะครับเข้าใจหลักการและคอนเซปต์ของมันนะครับ การใช้ Geometry Node นะครับผมต้องเริ่มด้วยการเพิ่ม Object อะไรก็ได้นะครับเป็น Plane เป็น Curve นะครับเข้ามานะครับอันหนึ่งก่อนแล้วก็เปลี่ยนไปที่แถบ Geometry Nodes นะครับในแถบ Geometry Nodes ก็จะมีหน้าต่างหลักพื้นฐานอยู่ 3 อันก็คืออันนี้เป็น Viewport นะครับด้านล่างก็จะเป็นGeometry Node นะครับหน้าต่างของมันแล้วด้านซ้ายบนนะครับจะเป็นSpreadsheet นะครับจะบอกค่าต่างๆนะครับจะมีทั้ง Vertex Edge Fade อะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้เราดูว่าตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเป็นข้อมูลนะครับเมื่อเราเข้ามาในแถบ Geometry Node เรียบร้อยแล้วเราก็กด New นะครับแล้วก็ติ๊กพินอันนี้คือปักหมุดเอาไว้เวลาเราไปกดหน้าต่างอื่นเนี่ยตัวเนี้ยจะไม่หายไปนะครับโอเค ผมจะลบ Group Input ก็คือ Geometry ก็คือตัว Plane ตัวนี้เราจะไม่ใช้มันนะครับเราลบมันออกไปแล้วกดShift A นะครับหรือว่ากดค้นหาก็ได้นะครับผมจะเอา Grid เข้ามานะครับ1อันนะครับเสร็จต่อมาที่ Group Output ที่ Geometry นะครับเราก็จะได้ Plane ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผมเปิด Wireframe นะครับจะได้เห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับค่าได้นะครับ
แบบนี้นะครับอันนี้คือข้อดีของ Geometry Nodes นะครับมันคือการปรับค่าต่างๆแบบ Procedural นะครับหมายถึงว่าเราสามารถย้อนกลับมาปรับได้เสมอว่าเราอยากจะเพิ่มนะครับ Vertices นะครับเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเพิ่มขนาดเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับอย่างที่เราต้องการแต่ถ้าเป็นการปั้นปกตินะครับเวลาเราปรับตัวเพลนนะครับปรับไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นค่านั้นไปเลยเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้นะครับหรือว่าถ้าเรา Subdivide มันนะครับเราจะย้อนกลับไปสมมุติผมเพิ่ม modifier แล้วเนี่ยแล้วผม apply modifier ลงไปแล้วนะครับผมจะย้อนกลับไปปรับค่ามันไม่ได้อีกนะครับหลักการใช้คร่าวๆนะครับเราจะใช้ Geometry Nodes ในงาน Motion Graphic คือการ Instancing นะครับผมจะเพิ่มนะครับค้นหานะครับ instant on point นะครับขึ้นมา1อัน instancing นะครับถ้าใครที่เคยใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับมันก็คือการ copy วัตถุนะครับมาวางในจุดนะครับที่เราต้องการอย่างเช่นเป็นตัว vertice หรือว่าตัว face ของobject นั้นๆตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพลย์ให้ตัวกริดตัวเนี้ยขึ้นมานะครับเราจะใช้คำสั่ง join นะครับ geometry นะครับมาวางไว้ข้างหลัง instant on point นะครับเสร็จก็ต่ออันนี้เข้ามาอีกอันหนึ่งเราก็จะได้กริดขึ้นมานะครับผมจะทำการ instant นะครับลงบนตัว vertice นะครับถ้าเราไม่ได้เลือกนะครับมันจะ instant ลงบนตัว vertice ของ geometry นั้นๆเสมอนะครับแต่ถ้าเราอยากจะปรับนะครับให้ instant บน face หรือว่าบน edge นะครับเรานะครับสามารถใช้โหนดตัวนี้ mesh to point นะครับแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับเราก็เลือกได้ว่าจะให้มัน instant ตรงไหนผมเลือกเป็น vertice ก่อนนะครับแล้วเราก็จะนำวัตถุนะครับมาวางบนจุดตัว vertice ทั้งหมดนะครับผมจะใช้เป็นicosphere นะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วผมก็ต่อเข้าไปที่ตัวนี่นะครับช่อง instant ได้เลยนะครับแล้วก็ปรับขนาดให้มันเล็กลงนะครับเราก็จะได้นะครับตัว icosphere ขึ้นมาอยู่บนจุด vertice นะครับของทุกจุดถ้าเราปรับเป็น edge มันก็จะมาอยู่ที่กึ่งกลางของ edge ทุกเส้นนะครับเราปรับเป็น face ก็จะมาอยู่ที่ face ทุกอันนะครับปรับมาที่ corner ก็จะมาอยู่ตรงนี้อันนี้มันเหมือนจะไม่ต่างจากตัว vertice นะครับอาจจะใช้ในกรณีของตัว geometry อื่นๆนะครับตัว grid นี้ก็ใช้เป็น vertice ไปก่อนนะครับหลักการนะครับเวลาเราอยากจะทำเป็น motion graphic นะครับอันนี้ผมออกไปก่อนนะครับ motion graphic ก็คือเราอยากจะให้มันนะครับมีการเคลื่อนไหวตัว icosphere เนี่ยมีการเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆอ่าตามไทม์ไลน์ตัวเนี้ยตามเวลาที่เรากำหนดนะครับเราจะใช้นะครับโหนด set position นะครับมาวางไว้ข้างหลัง stand on point นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกำหนดนะครับ offset ในการเคลื่อนไหวในการเคลื่อนไหวเราสามารถทำได้หลายอย่างมากเบสิกเลยนะครับเราสามารถใช้ noise texture นะครับต่อ color นะครับเข้าที่ offset เห็นไหมครับตัว icosphere ก็จะมีการปรับ offset ไปตามตัว noise texture นะครับเราสามารถปรับสเกลให้น้อยๆนะครับเราก็จะได้เป็นคล้ายๆกับคลื่นแล้วเวลาเราอยากจะ
ทำให้มันเคลื่อนไหวนะครับเราต้องปรับมาที่ 4D แล้วเราจะใช้ตัวนี้นะครับช่อง W ตัวนี้นะครับในการทำให้มันเคลื่อนไหวนะครับไปตาม Noise Texture แบบนี้นะครับ และถ้าเราอยากจะให้มันเล่นแบบอัตโนมัติไปตามนี่นะครับตามอ่าไทม์ไลน์ตรงนี้เราสามารถนี่นะครับลากมาอย่างนี้ก็ได้เพิ่มนะครับเสิร์ชเป็นอ่านี่นะครับ Scene Time นะครับตัวนี้ช่อง Seconds นะครับมันจะเล่นไปตามวินาทีนะครับส่วนอันล่างจะเป็นตามเฟรม จะเห็นได้ว่ามันเล่นไปตามวินาทีนะครับเรื่อยๆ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 นะครับเป็น motion graphic แบบง่ายๆนะครับเราทำได้แค่นี้เนี่ยเราสามารถเอาไปประยุกต์สร้างเป็นฉากหลังอะไรต่างๆได้แบบเคลื่อนไหวได้มากนะครับเพียงแค่ใช้โน้ตเบสิกง่ายๆเท่านี้นะครับอ่า ต่อมานะครับเราจะเริ่มเพิ่มความยากขึ้นมานิดนึงคือเราจะควบคุมความเร็วของ Scene Time นะครับด้วย Max Node นะครับเราก็เพิ่มนะครับ Max Node เข้ามาเปลี่ยนเป็น Multiply คือการคูณนะครับถ้าเป็น Divide คือหารนะครับMultiply นะครับยิ่งมากนะครับมันก็จะยิ่งเร็วถูกไหมครับถ้าเราอยากจะให้ค่า1คือค่าเริ่มต้นนะครับอยากให้มันเร็วขึ้นค่อยๆเพิ่มหรืออยากให้มันช้าก็ลดนะครับมันก็จะช้าลงแบบนี้นะครับและเราสามารถปรับค่าได้อีกนะครับของ noise texture นะครับผมจะปรับตัวนี้ให้มันเยอะขึ้นอย่างเช่นเป็น20หรืออาจจะถึง50ก็ได้นะครับแล้วมาลดตัว Icosphere เราจะเห็นเป็นแพทเทิร์นได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าแล้วเราก็ลองกดเล่นจะเห็นเป็นแพทเทิร์นนะครับ นอกเหนือจากนี้ตัว Noise Texture เราสามารถเพิ่มโหนดตัวนี้เข้ามาได้อีกนะครับ Map Range นะครับ Map Range นะครับเราสามารถปรับค่านะครับปรับค่าแคมออกนะครับนี่นะครับ Map Range นะครับเราเอาไว้สำหรับปรับค่าให้มันละเอียดขึ้นไปอีกนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้ Map Range จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้ต้องอธิบายนะครับมันจะยืดยาวมากนะครับสามารถลองไปดูวิดีโอการสอนใช้ Map Range นะครับโน้ตตัวนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะเขาจะมีอธิบายว่าfrom min from max to min to max เนี่ยเราใช้กันยังไงนะครับแต่ถ้าให้ผมสรุปแบบรวบรัดนะครับก็คือการปรับนะครับของค่า noise texture เนี่ยให้มันละเอียดยิ่งขึ้นนะครับเพราะบางทีเราปรับแค่นี้เนี่ยมันไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับเราก็เพิ่มแบบ range เข้ามานะครับให้ได้ผมจะ mute นะครับนี่นะครับผมรู้สึกว่าของ noise texture ที่ผมปรับไปแล้วเนี่ยรู้สึกไม่ละเอียดพอผมก็เพิ่ม max range นะครับให้มันเป็นคลื่นได้สวยขึ้นไปอีกนะครับนอกเหนือจากนี้เวลาเราซูมเข้ามานะครับจะเห็นว่าตัวนี้นะครับมันไม่มีการเฉดสมูทถ้าเป็นปกตินะครับเวลาเราปั้นนะครับเราแค่คลิกขวากดเฉดสมูทได้เลยอันนี้คือวิธีการปั้นปกติ
แต่ใน Geometry Node นะครับเราต้องเพิ่มนะครับ Set Shade Smooth นะครับเข้ามาตัวนี้ก็จะถูกใส่เข้ามาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกแบบเดียวกัน Material นะครับเวลาเราจะใส่ Material ให้กับ Geometry Node นะครับเราต้องกด Set นะครับใช้โหมด Set Material นะครับแล้วก็เลือก Material ที่ต้องการอย่างเช่นตัวนี้ผมก็จะมาที่หน้าต่าง Material นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีได้เลยนะครับอันนี้คือเบสิกง่ายๆนะครับเราจะใช้กันอยู่แค่นี้เองคือการ Instant นะครับในการ Copy Object ให้ออกมาอยู่ในจุดที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็ทำให้มันเคลื่อนไหวนะครับเป็น Motion Graphic นะครับแบบง่ายๆนะครับผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างที่2นะครับผมก็เพิ่มเพลงขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับกด New นะครับเพื่อใช้ Geometry Nodes นะครับลบออกไปนะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็นอันนี้นะครับ Icosphere นะครับเป็น Object หลักแล้วก็เพิ่มนะครับ Subdivision ของมันนะครับเข้ามาแล้วก็ครั้งนี้ผมจะไม่ใช้นะครับเป็นinstant on point แต่ผมอยากจะทำให้ตัวนี้นะครับมันบิดเบี้ยวนะครับถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้เครื่องมือในการสครับนะครับก็คือการปั้นใช้เครื่องมือหรือว่าเราอาจจะใช้เป็นการตัดแต่งโดยบูลีนอะไรพวกนี้ง่ายๆนะครับแต่ใน Geometry Nodes นะครับเราต้องบอกมันว่านะครับเราจะให้มันมีการบิดไปมายังไงนะครับวิธีง่ายๆนะครับผมก็จะเพิ่ม set position node เข้ามานะครับเสร็จแล้วตัว offset นะครับเลือกเป็น noise texture เหมือนเดิมต่อเข้าไปนะครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับมีการ deform นะครับตาม noise texture นะครับให้เราเพิ่มsubdivision เข้าไปเพื่อเพิ่มความละเอียดของมันนะครับเช่นเดียวกันนะครับเราปรับเป็น 4D เพื่อให้มันสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับนอกเหนือจากนี้ผมยังสามารถปรับนะครับจาก Icosphere ที่มันเป็นอันนี้ผมทำให้ดูเปิด wireframe มันจะเป็น triangle นะครับผมใช้ dual mesh นะครับเพื่อปรับให้มันเป็นหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมเนี่ยเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับผมจะทำให้ดูคือการใช้โหมด extrude mesh นะครับปรับค่า offset เป็น0นะครับจากนั้นก็เป็นscale ต้องเป็นตัว scale element นะครับผมจะเลือกนะครับตัวท็อปนะครับก็คือ face นะครับต่อมาที่ตัว selection นะครับอันนี้คือการ offset นะครับถ้าเป็น Blender ปกติผมแค่กด
เลือกเฟสกด I แล้วก็ Offset ได้เลย แต่ถ้าเป็น Geometry Node นะครับผมต้องใช้โหนด2ตัวนี้ในการ Extrude Mesh ขึ้นมานะครับทีหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับค่า Offset ตัวนี้นะครับเป็น0นะครับต่อด้วย Scale Element นะครับ Scale Element ก็คือเราจะ Offset มันนะครับจะใช้ Inset พูดผิดผมจะใช้ Inset นะครับ Inset มันก็คือใช้ Scale Element แล้วก็ต่อ Top ก็คือ Face นะครับมาที่ Selection Selection นี่คือ Boolean Boolean หมายความว่ามีค่าเท่ากับใช่หรือไม่ใช่นะครับหรือ True or False นะครับเราจะเลือกมันก็คือเลือกตัว Top อย่างเดียวมันก็จะเลือกแค่ตัว Face อย่างเดียวนะครับ Set ผมจะเจาะช่องตัวนี้ปกติผมก็แค่กดเลือก Face กด delete ไปในปกตินะครับแต่ถ้าเป็น Geometry Node นะครับผมจะเลือกเป็น delete Geometry นะครับมาต่อข้างหลังนะครับเลือกเป็น Face นะครับเราต้องบอกมันนะครับว่าเราจะ delete ตัวไหนนะครับเราก็มาเลือกที่ Top นะครับก็หมายถึงว่าเลือกตัว Face นะครับที่เรา extrude แล้วก็ insert มันเข้ามามันก็จะลบอันนี้ให้เรียบร้อยนะครับนอกเหนือจากนี้เราสามารถเพิ่ม subdivision surface กับมันได้ด้วยโดยการใช้ subdivision surface ตัวนี้ต่อด้านหลังนะครับเราก็เพิ่มเลเวลได้เลยจะเห็นได้ว่าพวกค่านี้นะครับก็จะเหมือนกับการที่เราใช้ subd modifier เลยนะครับจะเป็นค่าเดียวกันนะครับเราได้เป็นช่องอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็คล้ายๆเป็นรังผึ้งผมเปรียบเทียบนะครับคล้ายๆเป็นรังผึ้งเฉยๆและเราก็สามารถจำได้ไหมครับรอบก่อนถ้าเราจะให้มันเล่นไปตาม Scene Time เราก็เพิ่มนะครับ Scene Time เข้ามาต่อไปที่นะครับตัวช่อง W อันนี้ตัว sub dy มันเยอะไปนะครับผมมิวมันก่อนแล้วผมเล่นให้ดูอันนี้มันดูเร็วนะครับเราก็จะเพิ่ม Match Node มากำหนดว่าความเร็วเนี่ยจะเพิ่มหรือลดลงนะครับการใช้ Match Node นะครับมันก็คือการบวกลบคูณหารการใช้สมการเหมือนในชีวิตจริงเลยเพียงแค่ว่าเราทำการต่อโหนดมันเข้ามานะครับในระหว่างชุดคำสั่งต่างๆนะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับเรายังสามารถเอารูปทรงตัวนี้ไปทำ instant on point ได้อีกนะครับเราก็เพิ่มนะครับ instant on point นะครับขึ้นมา1อันนะครับเราต้องเพิ่ม join geometry node เข้ามาด้วยเพราะว่าเราจะใช้ส่วนนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งเป็นของตัวนี้นะครับให้เรารวมโหนดมันเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับรวมมันเข้ามานะครับเสร็จกด Ctrl J นะครับเพื่อตั้งเฟรมขึ้นมาตัวนี้บนตัวเฟรมเนี่ยเราสามารถตั้งชื่อได้ว่าเป็นอะไรนะครับนี่ผมตั้งง่ายๆจะได้ไม่สับสนนะครับเวลาเราทำงานกับ Geometry Nodes นะครับเราควรต้องทำงานอย่างเป็นระบบความคิดของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปจากการปั้นปกติเลยนะครับพยายามจัดเรียงโหนดให้เป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วเราก็ระบุว่าตัวเนี้ยมันคืออะไรเราจะได้ไม่สับสนนะครับเวลาเราทำงานนะครับเวลาเราจะ instant นะครับเราสามารถ instant บนจุดตัวเฟสตัวนี้ได้นะครับเพียงแค่เราต้องต่อโหนดได้ถูกต้องว่าเราควรต้องต่อจากตรงไหนนะครับผมจะลองต่อจาก Dual Mesh ดูนะครับเสร็จเราก็อาจจะเพิ่มเป็นตรงกระบอกเข้ามาก็ได้นะครับ
แล้วก็ลองต่อ Instance ดูนะครับและ Joy Geometry ก็จะเห็นว่ามันเต็มไปหมดเลยนะครับให้เราลดจะเห็นได้ว่ามันไม่ไปตามตัวนี้ถูกไหมครับเราเพิ่มลงมาข้างหลังนะครับลากมาข้างหลังอีกทีหนึ่งอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้instant นะครับบนตัวเฟสจำได้ไหมครับผมสอนไว้ว่ายังไงเราต้องเพิ่มโหนดนะครับ Mesh to point นะครับเข้ามาต่อไว้ข้างหน้าตัวนี้เสร็จเปลี่ยนเป็นเฟสเห็นไหมครับมันก็จะมีตัวทรงกระบอกนะครับอยู่ตรงเฟสแต่เราเจออีกหนึ่งปัญหาคือตัวตรงกระบอกนะครับมันตรงไปหมดทั้งหน้าเลยนะครับหมายความว่ามันไม่ยิงออกมาตามเฟสตาม normal ของเฟสนะครับวิธีการทำนะครับปรับค่า rotation นะครับคือค่าตัวนี้นะครับให้มันยิงออกมาที่ normal นะครับเราต้องดูว่าเราจะเอา normal ของไอ้ object วัตถุตัวหลักเนี่ยมาใช้ยังไงเราก็พิจารณาก่อนนะครับหลัง set position เรารอนะครับ capture attribute นะครับแล้วก็ capture attribute คือโหนดที่เราอยากจะcapture ตัวค่าตัวไหนนะครับที่เราต้องการนะครับจากโหนดจุดเฉพาะนั้นๆนะครับอันนี้ผมจะลองจับค่า normal ของ face นะครับเราก็ต้องระบุนะครับเพิ่มอันนี้นะครับ normal นะครับ fields เข้ามานะครับเพื่อให้รู้ว่าเราจะจับค่า normal นะครับเสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะต่อเข้าrotation เลยมันไม่ได้ถูกไหมครับเราต้องเพิ่มโหนดตัวนี้นะเข้ามานะครับ align rotation to vector นะครับต่อเข้ามานะครับเสร็จ normal มาที่ vector นะครับเห็นไหมครับแท่งตัวนี้มันก็จะเรียงออกมาแล้วนะครับตาม normal ของ face นะครับก็คือผมทำการ capture attribute geometry node นะครับเวลาเขาอ่านค่านะครับผมจะ capture attribute คือ face normal ของ face ไปที่ตัวนี้ตัวเซตตัวหลังเซต position ก็คือมันจะมา capture ตัวนี้นะครับถ้าผมไปต่อตรงนี้ผมต่อให้ดูเห็นไหมครับมันไม่ถูกต้องมันจะไปจับค่า normal ของ dual mesh ที่ไม่มีการใส่ noise texture ลงไปพอจะเข้าใจไหมครับต่อตรงนี้ถึงจะถูกต้องเพราะว่ามันจะเคลื่อนไหวไปตาม noise texture นะครับ normal ของ noise texture ที่เรา apply ลงไปนะครับอันนี้แหละคือเราตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อเอาไว้ตัวนี้เราก็ตั้งอีกนะครับให้รู้ว่าตัวเนี้ยในโหนดกลุ่มเนี้ยมีไว้ทำอะไรนะครับอย่างนี้นะครับแล้วเราก็สามารถนะครับเซต material ได้นะครับการเซต materialอันนี้มันมี2 object ถูกไหมครับเราต้องรู้ว่าควรจะวาง set material node ไว้ตรงไหน
หมายความว่าถ้าเราอยากจะทำสีของตัว Icosphere นะครับที่เป็นวัตถุหลักเราก็มาดูเส้นโนด Icosphere มันมาถึงตรงนี้ถูกไหมครับเราก็วางไว้ตรงนี้ส่วนแท่งข้างในก็คือเป็นแท่งที่เรา Instant เราก็ Shift D นะครับ Copy เข้ามานะครับเราก็เพิ่มนะครับ Material เข้ามานะครับปรับตัวนี้ผมปรับเป็นสีเขียวนะครับเราก็ได้แล้วแรกๆนะครับอาจจะมีความยุ่งยากหน่อยในการจำโหนดนะครับที่ให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับขั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องหมั่นฝึกคล้ายๆกับเราฝึกใช้เครื่องมือของโปรแกรม Blender แรกๆเลยเราจะจำเครื่องมือมันไม่ได้ว่าเวลาเราจะหมุนอ็อบเจกต์หรือว่าเวลาเราจะบูลีเนี่ยเราต้องทำยังไงมันอยู่ที่การฝึกเป็นประจำแล้วโนดเบสิกพวกนี้เนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในหัวของเราเองโดยอัตโนมัตินะครับมันไม่มีอะไรยากเลยคอนเซปต์ง่ายๆของ Geometry Node ก็คือการสร้างวัตถุนะครับผ่านการต่อโนดนะครับซึ่งในการต่อโนดเนี่ยก็จะเป็นการปรับค่าแบบ non destructive หรือว่าเป็น workflow แบบprocedural นะครับเราสามารถเล่นกับมันได้มากมายไร้ขีดจำกัดนะครับขึ้นอยู่ว่าเรามีความเชี่ยวชาญในการใช้โนดมากแค่ไหนนะครับอันเนี้ยสำหรับวันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานแบบง่ายๆให้ทุกคนไปทำความรู้จักกับ Geometry Node ซึ่งมันไม่มีอะไรที่ยากจนเกินไปนะครับสำหรับเรื่องราวของ Geometry Node ในวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้ Geometry Node ขั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้เจอกับโนดแปลกๆนะครับค่อยๆเติมเข้ามาแล้วทุกคนจะได้รู้ว่า Geometry Node เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังของโปรแกรม Blender นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ